ปางที่ 27 พระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ปรากฏพระวรกายเป็นรูปอากาศกายโพธิสัตว์พระคาถากีลูกิจมงปางนี้ทรงนำกองทัพเหล่าทวยเทพจำนวนหมื่นโกฏลงมาเพื่อโปรดสรรพสัตว์และปกปักรักษาผู้กระทำดีคำว่ากีลูกิจมงหมายถึงการมุ่งมั่นสร้างบุญบารมีเพื่อเป็นรากฐานแห่งความสำเร็จในชีวิตทรงสอนว่าเพียงแค่คุณมีจิตที่เป็นกุศลทวยเทพอันเป็นมงคลก็จะเสด็จมาคุ้มครองและดลบันดาลให้สิ่งนั้นสำเร็จผลขอให้ความมุ่งมั่นและบุญกุศลที่คุณสร้างนำพาทัพสวรรค์มาคุ้มครองให้คุณพบแต่ความสำเร็จกดไลค์พิมพ์สาธุและกดติดตามเพื่อน้อมรับพรครับ